ผมอยากให้คุณเริ่มจากการจัดสรรเวลาให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบอย่างน้อยวันละ10 ถึง 15 นาที ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเฉยๆ การเดินเล่นในสวน หรือแม้แต่การจิบกาแฟเพียงลำพัง ปิดเสียงโทรศัพท์ ปิดเสียงโลกภายนอก แล้วเปิดเสียงภายในตัวคุณเองให้ดังขึ้น คุณจะได้ยินสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่โลกกำลังพยายามบอกคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน อย่ากลัวที่จะเป็นคนเงียบครับ อย่ากลัวที่จะแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ที่กระหายแสงสีและเสียงดัง จงภูมิใจในความนิ่งของคุณ จงใช้มันให้เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต